3 2 1 สวัสดีครับผมนัททีวีนะครับสวัสดีครับผมนิวครับผมอยู่กับพี่นิวนะครับวันนี้นะครับเราก็อยู่กับทุกคนนะครับอยู่กับทีมงานทุกคนแล้วก็อยู่กับพี่นิวนะครับผมพี่นิวซึ่งเป็นดีเจในฟังทองกาลิน่านะครับไปติดตามผลงานได้นะครับแล้วเดี๋ยวตอนนี้นะครับผมก็กำลังจะหาที่ไปอยู่ไม่มีที่จะไปมานี่คือเราไม่มีเป้าหมายนะสดทุกอย่างนี่คือทุกคนนี่คือเสื้อทหารนี่คือทหารพรานนะฮะยังไม่ได้เปลี่ยนชุดนะครับแปลว่าขวานต้นไม้เลยเพิ่งออกมาเองเขาดูเก่งทหารพรานนะหาเรื่องเขาไปตลอดเดี๋ยวแล้วนี่อะไรเนี่ยฮะเสื้อเหลืองไม่ใครวะไม่มึงใครเสื้อเหลืองเอาแล้วสงสารเราบ้างนี่นะฮะดาวผู้สยบทุกอย่างด้วยความเงียบนะครับสยบทุกอย่างนะดาววันนี้เราจะไปกินอาหารกันสยบทุกอย่างนัดเลี้ยงใช่ไหมไม่นัดเลี้ยงเว้ยเพลงก่อนเดี๋ยวเรามีใครใหญ่เลี้ยงใครเมื่อกี้บอกว่าพี่อมขอตั้งหน่อยเปล่าใหญ่อะใหญ่ตัวใหญ่เฮ้ยคนที่มีเงินที่สุดเราต้องดูจากสภาพเว้ยดูทั้งหมดเนี่ยดูดินี่ก็แห้งนี่ก็ผอมเนี่ยทุกคนเขาตัวแบบตัวเล็กกันหมดนะทุกคนฮะทุกวันนี้ผมมีตังค์ครับผมยืมไม่นัดมาครับนี่นะฮะพี่โอมนะคนรู้จักเยอะนะครับเชื่อไหมครับว่าเยอะมากไปที่ไหนมีแต่คนทักนะฮะผมสาวเยอะครับไม่ครับผมคือยังพูดไม่จบนะครับเฮ้ยโอมตังค์กูเมื่อไหร่จะคืนเดี๋ยวพวกเรานะฮะนี่นับเลยกี่คน1 2 3 4 5แล้วผม6นะครับผม6คนข้างหลังไม่เกี่ยวเสื้อน้ำเงินนะครับเป็นพ่อผมไม่นั่งอยู่แล้วเดี๋ยวพวกเราทั้งหมดเนี่ยครับเดี๋ยวจะออกไปหาอะไรทำกันในคืนนี้นะไม่รู้พวกเราเป็นสายดึกนะครับเราสายดึกเดี๋ยวเอาไปเจอกันที่ร้านอาหารหรือร้านอะไรก็ได้นะวันนี้เราไลฟ์สไตล์ของเรานะฮะเดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นนะเนี่ยอะไรไม่รู้นะฮะโอเคครับโอเคนะครับทุกคนฮะตอนนี้เราก็ถึง JJ กีนแล้วนะครับตอนแรกเนี่ยเขาบอกว่าใน GPS นะครับเขาบอกว่าถึงภายในเวลา 20:50 กว่าแต่พอมาจริงๆแล้ว3 ทุ่มกว่า3 ทุ่มเท่าไหร่3 ทุ่ม 27 นาทีนะฮะที่จอดรถยังไม่ได้เลยครับผมตอนนี้คือเราวนอยู่ตรงเนี้ย2 รอบแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดเราไปอีกรอบนี่คือจะเป็นรอบที่3ละดูนะฮะดูรถติดนะฮะโอ้โหจอดกันเป็นแถวเลยดูสารโลกเอาละฮะได้ที่จอดรถแล้วฮะนี่เขามันยังไงเขาหาให้แล้วโอเคนะฮะตอนนี้เราถึงที่ JJ กีนหาที่จอดรถได้แล้วนี่รถเราแล้วไม่ถึงกี่นาทีนะฮะดูมีคนมาจอดตามมีคนมาจอดทับรถไม่ให้เราออกละดูนะฮะทำไมต้องเดินแบบอย่างนี้ไม่มันน่าจะได้ตัวเท่าดาวไงดูเราไม่ได้เตี้ยสักหน่อยดาวเตี้ยนะฮะต้องเดินแบบย่อเข่าตลอดเวลาเลยครับผมอยากรู้ว่าความจริงตัวนี้เราจะมาทำอะไรกันที่นี่หาของกินใช่ไหมนี่ทางเข้านะนี่ทางเข้าของ JJ กีนจะเข้ามาอย่างนี้เป็นอย่างนี้อะไรเนี่ยตลาดเปิดทุกวันพุธอาทิตย์ถึงวันอาทิตย์รถมาโอ้โหพี่เวนสุดยอดมากดูสังเกตนะทุกคนเขาเดินหมดพี่คนนี้ขับรถเข้ามาแบบเฟลอะตลาดนัดตอนตี 2รถนะฮะเราน่าจะเอามอไซค์มานะครับจะได้ขับแว้นใน JJ Green นี่ดาดูนี่ดีกว่าอะไรเนี่ยมาทำไมอ่ะทำมากินของเด็กเล่นนะฮะเนี่ยของสมัยเด็กนะเนี่ยโอ้โหมีโคล่าด้วยชอบกินอะไรฝนตกจริงนะเนี่ยพี่ป้างฝนตกเดี๋ยวก่อนมันเป็นอะไรของวันนี้เนี่ยไม่ต้องเปียกหมดแล้วเดี๋ยวก่อนฝนตกไม่ชอบเดี๋ยวหาที่หลบก่อนฝนตกเดี๋ยวทุกคนดูทุกคนกลางร่มเลยฮะเดี๋ยวรถเข้ามาก็เลยไม่เป็นไรให้เขาหลบเราไปดูทุกคนซื้อร่มเรามีร่มภารกิจคือเราต้องรีบซื้อร่มนะทุกคนไม่งั้นเปียกดูนะทุกคนรีบวิ่งกันแล้วโอ้โหแต่ละร้านนี่เก็บของกลับบ้านหมดเลยดูดิโอ้โหคุมผ้าหมดเลยเนี่ยเราจะไปหลบที่ไหนเขาอยู่ตรงนี้ก่อนปึ๊บไปไงต่อดาวไปไงต่อดูนะทุกคนกางร่มหมดเขากางร่มหมดเลยเขากางร่มอ่ะคือเราคงไม่ได้ซื้อของดูเขาดูคือแบบอุ้ยตรงนู้นร่มเลยตรงร่มเลยอะไรวะมาเที่ยวนี่คืออะไรครับผมเรามาจากที่ไหนนะเรามาหมู่บ้านทุกษาวิวไกลมาก36 กิโลประมาณ1 ชั่วโมงชั่วโมงกว่านะฮะขอโทษนะครับต้องถามซื้อร่มอะร่มซื้อไหนฮะคุณซ่อมแท็บ
เอาถุงเซฟใส่หัวด้วยว่ะดาวขับมอไซค์หนีไปเลยขับมอไซค์หนีไปแล้วดูดาว อะไรอะ เดี๋ยวยังไงเนี่ยยังไงโอ้ลบโอ้โหลบดูเขานะฮะดูแต่ละคนอุ้ยคอรองเท้าหลุดเข้าไหนหลบก่อนเดี๋ยวนะครับยังไงดูกล้อง กล้องเปียกหมดแล้ว เปียกจริงๆกล้อง ประเด็นคือไม่จะช็อตไม่ได้ ตอนนี้คือถ้าเกิดผมอยากเอากล้องมาถ่ายกล้องให้ดูว่าสภาพกล้องมันเป็นยังไงเดินตัวได้แล้วมาไปละกล้องเราชอบลุยน้ำลุยฝนมาเที่ยวแบบไม่ตรงจังหวะแม่งฝนตกเดี๋ยวเราไปไหนต่อกันต่อมีของเยอะแยะมากสายโหดมาก เมื่อกี้แทนที่จะดึงเราเข้าไปผลักเราอย่างเงี้ย ไม่ก็คือแบบอย่างนี้ผักแบบลบไปนี่ไงลบไประวังอะไรประมาณนี้แล้วให้นัดรับเองนัดรับเองอะไรประมาณนี้พระเอกไงตอนนี้ท้องเริ่มร้อนแล้วนี่ฮะถึงแล้วฮะเจเจกรีนนี่ครับดาวไปมือหน่อยถึงแล้วถึงเจเจกรีนแล้วเดินทาง36 กิโล หมดแล้ว ฝนมันลงอีกแล้วครับผมหนีฝน 거기 있어줘서 그게 너라서 가끔 내 어깨에 가만히 기대 주어서 เอาทางนู้นได้เลยทางนู้นลบเรามาอยู่ที่ห้องน้ำนะทุกคนลบก็มาอยู่ที่ห้องน้ำนะห้องน้ำ นั่นยังคิดจะเที่ยวอยู่เหรอมาดูสภาพแล้วก่อน ไหนดาว เปียกหมดแล้ว นี่คือสภาพดาวนะฮะอยากจะบอกว่าเรามาเที่ยวแต่ไม่ได้มาเที่ยวนะมาติดฝนมากกว่านะครับเดินทางมา36 กิโลมันก็ติดฝนเพื่ออะไรวะเลนน่าจะเสียแล้วเนี่ยเริ่มเบอร์แล้ว ก็เราบอกแล้วว่ากล้องมันจะเสีย เดี๋ยวเราจะรอฝนหยุดก่อนดาวฝนเริ่มอ่อยแล้ว ฝนมันเริ่มอ่อยแล้วอะฝนมันเริ่มอ่อยไม่น่าถ่ายฝนอะไรตีนั่นทำไมน่าถ่ายฝน จะลองดีใช่ไหม เดี๋ยวนี้ก่อนอะไรอยู่อะไร ใหญ่มาก อุ้ยใหญ่มากใหญ่จริง ใช่ ๆบุฟเฟ่กุ้งแม่น้ำชีสเอาไหม เอา บุฟเฟ่กุ้งแม่น้ำชีสขึ้นมานะฮะขึ้นมาพร้อมกับคนนะฮะตอนนี้เราหนีคนมากินบุฟเฟ่ตรงนี้ปะ มันเปียกใช่ไหม จริงๆใจผมมาที่อยากกินราเมงนะจะมาตามหาราเมงครับผมจะเดินดูรอบๆร้านก่อนว่าร้านเขาเป็นยังไงผมดอกซากุระนะฮะจริงๆก็อยู่ที่ญี่ปุ่นนะหรือเกาหลีนะไปกับร้านไหมเดินเข้าร้านทำไมไม่ไปอ่ะมีอะไรกินบ้างครับมีปูอัดไส้กรอกมีข้าวโพดมีไฟมาโรลี่เบคอนนะฮะเบคอนหมูนี่เป็นมะม่วงหมูหมดเลยนี่เราก็หยิบอาหารมาเรียบร้อยแล้วนะฮะนี่อาหารครับผมตอนนี้คือฝนหยดใส่โต๊ะผมนะต้องย้ายนะครับเราไปเลยเหตุการณ์เรารู้สึกว่าวุ่นวายไหมผมว่าน่าจะได้แล้วเดี๋ยวจะชิมให้ดูสัก1 ชิ้นแล้วก็หยุดถ่ายทำก่อนผมจะกินก่อนเพราะหิวมากนี่เนื้อร้อนๆนะฮะชิมให้ดูสักชิ้นหนึงก่อนอร่อยเนาะ
กินกันจะหมดแล้วนะฮะผมดูกินกันจนเกลี้ยงนะฮะแล้วก็เพิ่งมาครับผม เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะมาตั้งกินกันต่อ ตอนมากินกันต่อใช่ไหมโอเคเดี๋ยวที่ผมกินทั้งหมดนี่คือพวกพี่เขาจ่าย ยัง ก็ดึงนี่ครับพี่ไปหลงไปติดฝนที่ไหนมา นั่งอยู่บนรถเนี่ยครับไม่ลงเลย ดูนะต่อ ต่อเลยต่อ ได้ข่าวว่าพี่โอมพาหลงใช่ไหม โอ้ไม่ใส่ไม่ดีนะไม่พาลงไปทำไมเป็นผมพาหลงวะ ดูดิ ตามหลังตลอดเลยนะเว้ยจริงโอ้บอกเลยแม่งอ้อมโลกเลยครับ เนี่ยพาหลงเห็นไหมใส่ไม่ดี รู้ไหมโอ้พาไปดอยเมืองด้วยนะ เมืองที่ไหนครับ นี่แล้วเราก็มีหมอมาด้วยครับผม เฮ้ยอันนี้คือหมออะไรครับ เป็นคุณหมอสายฟ้าค่ะ เป็นคนน่ารักเรียบร้อยคนหลังที่อายสวัสดีค่ะ เรามีความรู้จักหมอมาฝากครับก็คือว่าพี่ขอโทษคือความรู้จากหมอก็คือว่าเมื่อไหร่ที่เราไอเนี่ยคือเป็นสัญญาณว่าเราปวดขี้ ถ้าเกิดเราไอไปว่าเราปวดขี้ หมอหนูไม่ได้พูด เอาเหรอไม่ได้พูด อันนี้คือความรู้มาจากหมอโดยตรงครับผม ก่อนอื่นต้องขอบคุณเป็นอาจารย์นะคะที่ได้เข้าสอนว่าหนูล้อเล่น ล้อเล่นเหรอ อย่าทายหนูออก เขาล้อเล่นพี่ไม่ว่าเขาได้ไงเดี๋ยวก่อนเนี่ยดาวกินวิญญาณกุ้งเนี่ยเรารู้ไหม แล้วจะยิงเขาเนี่ย เดี๋ยวก่อนตัวเองมากับเขาใช่ไหม ทำไม แล้วดูสิ่งที่ตัวเองกินดิกินเหมือนกับกินกับวิญญาณกุ้งอ่ะเนี่ยรู้ไหมน่าจะบอกว่าไม่ต้องจ่ายเนี่ยดาวไม่ต้องจ่ายเหมือนแบบว่าเอาวิญญาณดาวกินวิญญาณดาวไม่ได้กินของอะไรพวกนี้เราก็มารอที่เขากินนะครับเราก็กินไปเรียบร้อยแล้วไม่นอนนะเฮ้ยหลับแล้วอย่างคนแล้วเนี่ยคิดว่ากระทะรู้สึกใหม่เอี่ยมมากเลยนะฮะ ฟ้าผ่านะ ฟ้า ฟ้าผ่าเนี่ย ผ่าทำไม ฟ้าแลบโอ้โหแม่งจะฟ้าผ่าเหรอก ลัวฟ้าผ่า อยู่บนรถนะ รอเขามีเซ็ตเนี่ยรอเขามีเซ็ตนอนดีกว่าง่วงแล้ว เดี๋ยวอะไรเนี่ย นอนง่วง หมอม่วงเหรอ เมื่อหนังพี่เคยได้ยินประกาศไหม อะไรนะ เมื่อหนังน้องตึงหนังตายก็ยอม ก่อนยัดวันนี้นะครับพี่จะกระทำชำเราแล้วนะ แต่เจ็บที่ต้องรู้ว่าเธอต้องไป รู้จักกันไหมมันมากับใครวะ แต่ว่าไม่รู้จักผมแล้วผมกลับบ้านแล้วไล่ผมไม่รู้จะไล่ไปทำไม แต่เจ็บที่ต้องรู้ เอ้ายังไงเขาจะเช็คบิลแล้วก็เป๋าหายเฮ้ยพี่ฟ้า ช่วยหาก่อนไหม พี่ฟ้ากระเป๋าหายจริงเหรอ โทรศัพท์อยู่ไหนกันไหม มีค่ะมี มีใครมีเบอร์ โทรหากระเป๋าหายไปไหนเหรอ ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่ามันอยู่ไหนก็ไม่รู้ครับ อยู่ไหนนะฮะไม่ใช่ครับไม่รู้ น่าจะหาเจอเขาไม่น่าจะหาเจอแล้วนะ กล้องไม่เกี่ยวนู่น รู้ไหมว่าตัวหมดเลยเลยนะไอ้เข้าอะไรเงี้ย แล้วมันซ่อนหรอเขาจะไม่เหมือนเดิมใครเป็นใคร รูปหลุดแล้วแย่ กลับบ้านไปเจอกันนะ กลับบ้านเยอะสุดเดี๋ยวผมกลับก่อนนะพี่ กลับไปแล้วกัน ตายแต่ โอเคนะฮะตอนนี้เราก็ถึงสตูเรียบร้อยแล้วนะฮะสังเกตว่าทุกคนเขาก็มีดาวนั่งอยู่มีทุกคนก็มานั่งสัมมนากันมานั่งคุยกันก่อนที่จะจากลากันนะฮะหน้าแต่ละคนเป็นไงบ้างพี่ รู้สึกมัน สุดมัน รู้สึก แถมฝนตกเป็นไงพี่โอม ก็ดีครับ เป็นไงบ้างพี่ใบครับ แอคทีฟมาก แอคทีฟอุ้ย ยังไม่ได้นอน ได้เวลาที่ทุกคนจะ อะไรมาพูดนี้วันนี้เป็นอะไรของมึงนะนอนหรอ เยี่ยมไม่ไหว โดนชาร์จเพิ่มก็ว่าโซดาเนี่ยนะ
โอเคสำหรับคลิปนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วย มีไว้แค่นี้นะครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า